เราคือมารดาของโลกใบนี้เราได้อาศัยบอกผ่านลูกเราคนหนึ่งมาบอกกล่าวกับพวกเธอตอนนี้โรคระบาดวิกฤตถ้าว่าพวกเธอไม่ต้องตระหนกตื่นกลัวสิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือต้องสงบใจที่ตระหนกตื่นกลัวของตัวเองให้ได้เรามารดาแห่งโลกนี้มีอะไรจะบอกกล่าวสิ่งสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของโลกนี้เมื่อโลกนี้มีอนาคตพวกเธอจึงจะมีอนาคตตอนนี้โลกกำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤตภัยพิบัติที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกกำลังคืบคลานใกล้เข้ามาทุกทีพวกเธอกลัวกันไหมบางทีพวกเธออาจจะไม่กลัวหากว่าพวกเธอรู้สึกกลัวขอให้เร่งรีบช่วยมารดาแห่งโลกนี้ส่งข่าวให้กระจายออกไปมนุษยชาติจะต้องเผชิญหน้ากับมหันตภัยครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนี่ไม่ใช่คำขู่นี่คือวาจาจากใจเรามารดาแห่งโลกนี้ลูกเอ๋ยลูกรักของแม่เอ๋ยขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี้เธอเคยคิดไหมว่าเพราะอะไรถึงได้มีโรคระบาดไวรัสโควิด -19 สาเหตุอยู่ที่ใดกันสาเหตุใหญ่นั้นมาจากความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนของมนุษย์อย่างพวกเธอทุกวันพวกเธอใช้ชีวิตอย่างรุ่มหลงฟุ้งเฟ้อสำรวยกันอย่างไรเป็นเพราะใช้ชีวิตกันอย่างนี้ทำให้พวกเธอกลับหลงลืมการแสวงหาจิตวิญญาณพวกเธอถลุงใช้ทรัพยากรบนโลกได้นะแต่พวกเธอกลับลืมไปแล้วว่าทรัพยากรนี้ฟ้าดินเป็นผู้ประทานให้ตอนนี้พวกเธอได้หลงลืมจิตใจอันดีงามธรรมะคุณธรรมไปแล้วหลงลืมหนทางแห่งการกลับคืนสู่ธรรมชาติไปแล้วพวกเธอมาจากพุทธเกษตรแดนที่วิจิตรการหากว่าพวกเธอสามารถหวนคิดถึงความวิจิตรการของแดนพุทธเกษตรบาดถึงพวกเธอก็จะร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรามารดาแห่งโลกนี้เรามารดาแห่งโลกนี้ก็เป็นบุตรคนหนึ่งของแดนพุทธเกษตรเช่นกันพวกเธอเลือกมายังโลกใบนี้ผ่านการเรียนรู้มีความรักเมตตาแต่เท่าว่าพวกเธอในตอนนี้นั้นกลับกระทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามยิ่งไปกว่านั้นเรื่องที่น่าเศร้าก็คือพวกเธอไม่เพียงแต่ไม่รักตัวเองยังได้ทำร้ายลูกๆทั้งหลายที่ได้ดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกด้วยพวกเขาก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกของพวกเรามารดาแห่งโลกนี้หากว่าวันนี้พวกเธอสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วที่สุดพวกเธอก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องเจอกับการคุกคามของไวรัสโควิด -19 นี้ลูกรักของแม่เอ๋ยขอให้เธอฟังวาจาจากใจของเรามารดาแห่งโลกนี้เรารักพวกลูกๆดังนั้นเรามารดาแห่งโลกนี้ไม่อยากให้เป็นเพราะว่าเนื้อหนึ่งชิ้นนั้นในปากของเธอมาทำร้ายลูกๆทุกคนบนโลกนี้ของเราตอนนี้สิ่งเดียวที่พวกเธอจะทำได้นั้นก็คือปล่อยวางปล่อยเนื้อนั้นในปากชิ้นนั้นวางลงค่าตอบแทนที่ต้องจ่ายให้เนื้อชิ้นนั้นเยอะมากเกินไปมากถึงขนาดที่จะทำลายชีวิตของพวกเธอได้มากถึงขนาดที่จะทำลายทุกชีวิตบนโลกนี้ได้ลูกๆเอ๋ยวาจาของเราแม่แห่งโลกใบนี้ก็คือโอสถทิพย์ช่วยชีวิตพวกเธอไม่มียาใดที่จะรักษาได้ดีกว่านี้อีกแล้วทั้งไม่มีวัคซีนป้องกันที่ดีกว่านี้อีกแล้วเพราะไม่ทันเวลาแล้ววิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือรีบกลับตัวกลับใจสร้างกุศลทานเจบริสุทธิ์มีเพียงแค่หนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้มนุษย์อย่างพวกเธอรอดพ้นจากมหันตภัยครั้งนี้ได้จะเชื่อก็ดีไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเรามารดาแห่งโลกนี้ทำได้เพียงขอร้องพวกเธอร่วมผ่านด่านยากนี้ไปพร้อมกับเราเพ
เพราะพวกเราล้วนอยู่บนเรือลำเดียวกันวันนี้เรามารดาแห่งโลกนี้คำพูดนี้ที่ได้มาบอกกล่าวกับพวกเธอเมื่อเวลามาถึงจะขึ้นสู่เบื้องบนหรือตกลงสู่นรกภูมิพวกเธอก็เลือกด้วยตัวเองละกันนะจากมารดาแห่งโลกนี้ของพวกเธอ23 มีนาคม 2563